สอบปีเขา4 ถังในส่งลูกค้าพม่าครับอันนี้แล้วก็มี power 1 ตัวครับ 4,000 วัตต์อันนี้ครับในเจ้าเดียวกันนะครับอันนี้เทสก่อนส่งครับเดี๋ยวบ่ายออกส่งลองฟังเสียงดูนี่ดัน18 ข้างละดอกวันนี้จะดูมืดๆนะครับเหมือนฝนจะตกเลยส่งสายโหดทางพม่าเอาไปดัน21